Hello, testing 1, 2, 3. Yong ngip yong amuga WCC kun mengaring pring Jubilee ginra gogap alut am lemang pe ante ketie na eten ko na pangsawana riai dari mjo ante ni pwe wango nga tonga ni ane sandai tinang mari dai lang mata khan na me shra lach jangwa ga nguna yong pe solojin mi yu kure lang mat lu la shi ani reti mong ante chingkhalam go lang mat ne pe duchbra jonga ka ai grai mwe lu sha sang ni pe mong pho da re na sa du nga nuwa ni yong pe khap taw khulum la nga ka ai kure lu shani gai kuma ante buga de marit maroi ria lu shani pe ante ni du chibranga ka ai te ko mong ngun jom jo la ga te ni nangai ante jom shang lo mai sak jo ai lama kra go ante no ku punga ya kyak kyak go gap ngai tham sum gin ra a madu alu ta mai lamang rengam li ai re dari mi jo lamang shku ko lom ngai lamang shku ko lom ngai kanu kana kapu kawa rama shi shadang ma ni yong kha the jin re na shijin da ya mari ante lamang la ngai phang la ngai aten khyam sai the grai thap tuk manu kuna tang madun matwa lu na madu ante lamang shku ko lom nga ni jin renga ka ngona mong kathap sol jin dat te khure lo jeju ko ba sai
อันเทก็เดน่าคิงเต็งกันนะก็แต่น่านะอันเท WCC คุณมึงอ่ะนิ่งพริงจูบลีกินราอลูดำละมังเพยุงเป็นราละมังกาครั้งละมังนี่เพอันเทก็เดน่าคิงเต็งกันนะอันเทพังวาสนาเร่ครับก็ขอสวัสดีพี่น้องในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับซึ่งเราจะเริ่มกิจกรรมของเราการแสดงและการทุกอย่างนะครับรายการของเราจะเริ่มขึ้นภายในไม่ช้านานนี้นะครับก็ขอพี่น้องทุกคนที่จะเตรียมตัวเตรียมใจด้วยนะครับฮัลโหลคริสเองไอ้สวามชาดิมาจินโตเสร็จมั้ยจ๊ออันเทมาพังวาสนาคนยี่ ไรสะชราลาสกาอีสระช่องงุยเปียวงามุกะโลยะอันแต่เต็นก็นะอันเทหุนปองคริสเตียนนกุพุงะจูบลีทำซุมกินราอลูตัมละมังคอนเซ็ปต์เปอันเทนีพังวาสนาเรียแต่เรียมโจโกอันใดละมังท่าใครสั่งจอยพระไอเวญีลำวยยังอาอุกะเจจูพริงไงละมังแรงอาอุกะสระคงกาย Reverend ยอจงต่อห้องเพอันเทพงพอคิวพีอารามาดูคุงกาเลตโซชกาลออันเทแต่นานาละมังพังวาลูนามาดูอันเทก็ลอยลำมักราโกเกรกสังพุงชิงกังเกรกสังอารองอามาดูเร็วขาอันเทคิวพีอับขาอันเทเปโซรายพันดามาดูเกรกสังอันเทวายอันเทหุ่นบองคริสตันนกุบุกาพุงโกโกเดวายเดนิงคุณมลีนิงฤดูคลุมใส่กุเรเกรกสังอาเจจูเรไซยะทนิงโกคุณมงานิงฤดูคลุมไซไรสังเจจูเพชกอนเลดยาอันเทนุกบุกาบุงทารางายอันเทใจลังรายเดทำสุมกินราเพโกกับนูลามาดูเกรสังอันเทเพลำโพยาไซอันเทโกกับพังวาดูสกาไอเกรสังเจจูเรยาแต่นี้แต่นะอันเททำสุมกินราลูตามคอมเมดี้คุณนาเวออนเลดอันเทเดทำสุมกินรางุดเกลาลูนามาดูอันเทมันนี้มันน่ะก็นาแต่นี้แต่นะพอดนี้ดูคราอันเทอลูตามไม่ละมังคุณนาอันเทนี้ชมูชมดชกุจจะงาลูกไอเจจูจุมายาแต่นะมงอันเทคอนเซ็ปต์เทมคอนยุงุยเทเรนาอันเทกโลเลตรายอลูจากุมโปรเพมงยองกุนจอมชดัดมิดล้อมคุมล้อมเทอันเทชกุจจะไอละมักราตะกระไรเจจูพริงาอุกาแต่นะละมังมาครานันกางุดเอเตนดูครามงไกรสังอาจอยพระเวญีก็อันเทกางทาลำเวเลดเรานำไม่กระจายที่แกคุณนาไกรสังชร้องเอาไงละมังปินไดอุกาพรูไม่มันนนมาช้ำไม่ชรุจะเทนาอกุงอลาวมาคราก็นาดิมไกรสังมกมกาลาเล็ดไกรสังชงวนในมกามบุงลีอันเทก็ลอยลามาคราก็ไกรสังพุงชิงกังไกรสังอารองสดังมาดูเร็วกาอุนาแต่นาละมังอันเทพาไกรพังวายังอันนุกุบุกาปุงะโบเรงไงแต่เคลาครั้งละเยซูคริสต์มินิงสังกังเล็ดว่าละตาตาเพียบเลยพังวานากายมันตุเกรสังอันเจวายอาเมนจิจุกว่าไซจีจูบาไซชาอันแต่เต็นทายก็อันเท
ได้จูบลีกินราทับซุมก็กับชงุสเกรลาลูนามาดูรางายลูกุมพรณีเพเอกอมตีพอลัดอันเจดัดอมิวมิวเทตามสาวาทาพอออนขุนาอันเดเพลิดลาเวออนอย่างไงลูตามกอมตีอะพอออนไรงายชราบาวละด้วยเพคุงกาและปินรันซาเตคลุมกาสุญญานามดูสชกาดัดกาไอโลใช้กาคุณามากากเลยานามาดูอันเดคุงกายอาจารย์ดีไม่เป็นสอชกากุเรช่องนานพันมาดูเกรกสังอาเจจูเพสก่อนไงโลครับสำหรับประการแรกนะครับจะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างแต่นี่มลีสิงคานช่วยกระจาเจจูวุ่นลีพริ้งไอชนะชาอันเจวุ่นปองคริสตันนกุพุงอาคุมมังงานิงพริ้งจูบลีทับมาซุมกินราเพอันเดโกกับชงุสเกรลาลูนามาดูอาลูตามลมังทาซาดูช่างล้อมไออันเดบุกาพุงสกุนาพุงมกำกุนีมิสุกนูกวานีอันเดพุงมชานีเทสุมซันมันนำนิยองเพกบูกราเทขับเจ้าไอลำช่องนันสุนชนามีไงโลข้าพเจ้าจะขอกล่าวต้อนรับทุกท่านนะครับพี่น้องที่มาจากทั้งที่ใกล้ๆมาจากที่ไกลๆนะครับไม่ว่าท่านจะมาจากไหนก็ตามเราขอยินดีต้อนรับท่านด้วยความชื่นชมยินดีและเราหวังเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะได้รับชมกิจกรรมรายการทั้งหมดนี้ซึ่งเป็นเพื่อการระดมทุนจัดเป็นคอนเสิร์ตเพื่อการระดมทุนสร้างตึกฉลองครบรอบ 25 ปีของคริสตจักรสหภาพอันเจมีชาโซระคุงกาไอพุบสราเรเวนโยจงดาฮองพงพกอคิวพีไอโกฉลมใส่เจมเรนแต่นี้อันเจหุ่นปองคริสตันนกุพุงโกดูนาระไอคิงคองคุณมาสมนิงท่าชนิงคุณมังงานิงอันเดพริ้งวาสนาเรอันใดมาสัตดิงสัตคุณาแต่นี้อันเจไกรสังเพกบูกราเจจูชกอนลูนามาดูอันเดจูบลีกินราเพอันเดโกกับงาติงยังเรอย่างที่เราได้รับการอธิษฐานจากท่านศิษยาภิบาลของคริสตจักรของเราเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้ว่าในปีหน้าในปีคริสตศักราช 2023 จะเป็นปีที่คริสตจักรสหภาพได้ดำเนินมาจนครบรอบเป็นปีที่ 25 และเนื่องในโอกาสนี้เราได้มีการก่อสร้างอาคารสำหรับเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีแต่นี้อันเชอาคุมงานิงจูบลีกินราละมังเพโกคิงคองคุมสุมนิงโนวันบาสตาทายอันเชกโลนามาดูเคลจังดากาไอแต่เรื่องมันจะก็แต่นี้ในจูบลีกินราเพอันเชอัตเทนเดบชงุจิเกรโกกับลานุนามาดูอันเชนุกุพุงมชานีและดัดอมิวมิวคุณาอลูตามไอคุณาอันเชกโลง่ายอัตเทนชาอันเดนูบาคุมงาก็นาคุณสนิดูคราโกอันเดนุกุพุงก็กัดดุดป่วยละมังเชแต่น่านาอันเชอะคอนเสิร์ตละมังเพอันเชกโลไอลำเรงุนาช่องนันสุนชนามยูคูเรด้วยการทรงนามของพระเจ้าทางคริสตจักรสหภาพของเราได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆนานาขึ้นมาเพื่อเป็นการระดมทุนเพื่อจะเป็นงบประมาณในการสร้างอาคารฉลองครบรอบ 25 ปีเพื่อเราจะได้ก่อสร้างสำเร็จในเดือนธันวาคมของปีหน้าฉะนั้นทั้งค่ำคืนนี้เองก็เช่นกันและถึงค่ำคืนของวันพรุ่งนี้จะเป็นทั้งหมดนั้นเพื่อเป็นการระดมทุนเพื่อการก่อสร้างอาคารของเราแต่นี้อันเชอากัดดุดป่วยละมังแต่น่าคอนเสิร์ตละมังก็นาช่างไงอลูจากัมพรมาคราเพแต่นี้อันเชอาจูบลีทำสุมกินราชงุจิเกรไอชายอันเชยองคราใจลังสาวนาเรครับและแน่นอนนะครับว่าอาหารซุ้มอาหารต่างๆที่จัดอยู่งานคอนเสิร์ตที่มีการเก็บค่าตั๋วบัตรเข้าชมต่างๆทั้งหมดที่เป็นรายรับในตรงนี้แน่นอนว่าจะเป็นเพื่อการใช้ในงานก่อสร้างอาคารฉลองครบรอบ 25 ปีของเราแต่เมื่อแต่นี้อันเชอาละมังชา
สุมสันก็นาสาธุช่างล้มไหมเขาอีอันเดลำพูนเดนาสาธุช่างล้มไหมภูมิชานีแต่น่าอันเดก็สาธุงกุนโจอันนี้ยองเพไกรเจจูดูไม่ลำโกรมิสินสลุมกตาก็นาณจริงว่าเจจูดูไม่ลำอันเดก็นาสุนชนามอยู่ไอ้คุเร่ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าเราอยากจะขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ท่านได้มาเข้าร่วมและเป็นการสนับสนุนพันธกิจของเราในตรงนี้เราก็อยากจะขอขอบคุณจากหัวใจของเราที่ได้เห็นถึงน้ำใจและความรักที่ท่านได้มอบให้กับพวกเราผ่านทางกิจกรรมของเราในค่ำคืนนี้จะทุ่มคุณาสุนชนามอยู่ไอ้ลำก็โซระไอ้นัวพูนเอานี้แต่นี่อันที่มุงดันแต่นี่อันที่มุงโดมุงภาษาอันนี้มาบินมาซานีเพ่ยูเอชเลยก็แต่นี่อันที่กระไดมุงป่วยก็งานอะไรแต่นี่อันที่ไม่กันมุงดันก็ดูเข้ามาอันชามุงอันนี้ก็เลยมุงอันที่บูกาเดจุ่มงานเลยแล้วที่มุงแต่นี่อันที่ก็โลราไอ้ลำนี้เพ่นิงกัมนิงกัมไกรสังอันที่เพ่โจไออาซัมอันที่ก็โลงาไอ้ลำเร่เดลมังมูอันที่เต้าครอคิดจังได้ลำเร่มาโจโกแต่น่ะเด็กกูกลัวเร่ลำเพ่มุงสุนชนามอยู่คูเร่เนื่องจากสถานการณ์ต่างๆของประเทศของเราของโลกของเราพี่น้องครับก็หากมีการผิดพลาดประการหนึ่งประการใดในการจัดงานคอนเสิร์ตครั้งนี้อาจจะไม่เหมาะเป็นการไม่เหมาะสมสำหรับบางส่วนก็เราอยากจะขอประกาศต่อพี่น้องทุกท่านว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้วางแผนไว้แต่เนิ่นแล้วฉะนั้นในเมื่อตามถึงกำหนดการแล้วเราจึงได้จัดการดำเนินการต่อไปฉะนั้นหากมีการผิดพลาดประการหนึ่งประการใดเนื่องจากในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็จะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแต่มจ่อแต่น่าละมังชาอันเจกบูกราเชละมังชกูชาอันเจงุนโจเลดช่างล้มกางุนายองเพโซชกาเลตขลุ่มกาเพเด็กก็พุงดิมดังไงโลยองเพไกรจีจุกบาไซครับในท้ายสุดนี้ครับจะขอกล่าวยินดีต้อนรับทุกท่านและหวังเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับความร่วมมือได้รับการกำลังใจจากพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมในค่ำคืนนี้ขอยินดีต้อนรับทุกท่านครับ Sabuani Nuwa Mitsuni Yongpe Dum Sumpi Yuin Sente Dum Let Supyoyana Re Gai no kondan yure wa ye An krai mai ma khon rem jogo an thida gao pyo song de yung gui ding kring ba no ngam jo Christian en deram de ramsna ko ni ele sa to ngam kai no ko khon yure wa ngai na set pyo mjo kai kya se wa re re ti mong an khong che rao sha ane buga pom sha ni yong go de na tu sa nga nu wa phuna mi su ni yong phe mi kro lo wang ka ta ko na ka bu gra khap taw la nga ka ele I sa to re nga lo re yang go ya ante ten tha I ane no ku phung tha na akyak dik ai re ngai ning bo ning la ka cha chai wa naมาเนี่ยกามนดไอลำเพอันเทมูลูนาเร่ไรอย่างเตน่านาละมังใจนี่เพเอเกรมพังว่าชิยังอันละของช่องเชียนรานาชตุไอซะด้วยไรง่ายเลยบุญปองทุ่งคิงงาเชมเรนเชียนสกาลากาแต่น่านาละมังเพเอละมังจุมคุณาไวออนสาวานาก็ไงวอกยุงเจ้าด้วยเถไงสมนุดปันเสียงจ่าไรไงอันละของเครชาก็แต่น่าละมังไม่เพี้ยนเช่นนี้ซะด้วยไรง่ายท้ายง่ายจึงบอกกันเจท้ายง่ายจะเจอันที่พูนเอานี่มาไรสารเรื่องจ่ออันเดสราละง่ายเพื่อโน้ตสอดการนั่นแหละไรอันละของก็สวัสดีค่ะงาชาจีสุนก็ยี่ไรง่ายได้ไม่จ่ออันที่อาจารย์ดีไหมเพ่สอดการกูเร่อาจารย์ดีไหมเพ่คุณกาลาระเล็ดเป็นร้านซาเดสอดการวุนปองชดังอาเจ็ดก็อาจารย์ดีไหมไรง่ายสวัสดีค่ะระยังก็ยากไงไกสมัยวุ่นปองสตังแล้วข้องอัดละปรันก็ซับหลูนาไกกับผัวงูเอี่ยระยังช่องนันนี่อันเทละมังเพเอพังสาวาลูนามาดูซันเนสกูกจีปังนี่เพเอโซชกาตัดกา
ฉันเทกามนนามาค่อนกาบัวฮับโบเรว่าใส่ตาสะด้วย ฉันเด็กกำหนดนาก็สคริปต์เนี่ยไอมีดงูไอ้กาครั้งเร่สันนิษกูมากจีปังนี่เพ่ตาพกบาเถขับตาลากาโล สำหรับรายการแรกของค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นรายการการแสดงของน้องๆเด็กระวีจากคริสตจักรสหภาพเชียงใหม่นะครับก็ขอเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กระวีด้วยครับ โอเค สันนิษกูมากจีปังนี่เพ่ตาพกบาเถกุนจ่อลากาโลอันเทียลิงบอลลิงลาไต้หวันอ่ะมากจีนี่ไรกาโล อันนี้อ่ะช่องลำซ้ำทับน้ำดูก็มากจีเจนก็นะสปันรายสิ่งนี้ปันรายบุงลีกบาลง่ายมีมูแรงอ่ะโลอันนี้ตาพกบาเถกุนจ่อกาอันเดียสันนิษกูมากจีปังเนี่ยกาครั้งไรสมัยเป็นมูลวยสรินใหญ่ไว้อันยาใส่อ๋อมีอันเจวันถ้าสไลด์วันจะเลยมีหนึ่งรามาเดมจ่ออันเดียกำลังไปกันนะคุณเรดาจินได้รีดจ้าพอกแต่กำลังไปมาเนี่ยกาครั้งไรสมัยอันเดียกันกว่าเนี่ยสมมูก็แต่เดมจ่อก็อยากกำลังไปกันนะเรนอสจินได้รีด พี่น้องครับความตื่นเต้นไม่ได้มีเกิดขึ้นกับเพียงแค่พวกเราเท่านั้นนะครับความตื่นเต้นเกิดขึ้นกับฝ่ายอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับฉะนั้นเนื่องจากที่ไฟได้ดับไปนะครับฉะนั้นเราจึงอยากจะขอเรียนเชิญน้องๆที่จะขึ้นมาแสดงอีกรอบหนึ่งนะครับด้วยไฟแสงสีเสียงที่ครบถ้วนขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับ อันเจในวันถ้าจีมีหนึ่งรามาเดมจ่อยาอันเจกำลังไปกระดูกวันเนี่ยซ่อมมูสกุลมานี่เพ่
โอเค มานี่กำลังไปกานาช่องนั้นเราเราสมนาเร่ จะพอกบาแต่กำลังไปกุญจกา ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ดาลังก็ซ้ำชามูลูเซมจ่อกนูกวานิยองมิดยอมิดดิกนาไซอุกาไม ครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ชมทุกท่านก็จะมีความสุขนะครับ ที่ได้รับชมการแสดงที่เพราะสวยงามจากน้องๆของเรานะครับ ก็อย่าอาจารย์ดีระเมย์อย่าคริสเซนกันนั่งว่ามาสักคนเอ็ดดิ้งชีลมามีก็สาชินงาลำงานอะไรอย่าอันเพ่ใครตอนก็ได้ใส่การแรงงาน ครับก็พิธีกรที่สวยที่สุดของเรานะครับ ก็น่าจะมีรายการที่จะต้องไปเตรียมตัวนะครับ ก็จะเหลือเป็นแค่เราสองคนนะครับ ยามตุนาก็เซนสกูมากบ้าปังเนียใจโดชรางูไอ้กาครังไปอันเทไปมตุดมูลูนาเร่ดูกวนตาพกเทกำลังไปขับต่อละกันลูก ครับการแสดงต่อไปนะครับจะเป็นของน้องระวีเด็กโตนะครับ ที่จะแสดงให้กับเราด้วยอีกการแสดงหนึ่งที่สวยและน่าตื่นเต้นมากแน่นอนนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตาพกเทกำลังไปขับต่อละกันอันเทียกบ้าปังนี่ไงสมัย
bahasa lo yung ansa gray sang simanyaw ga. อันเนี้ยเซนสกูมากบ่าปังนี่อะกาครั้งเพื่อนเดมูดูเสตาพกเตะกำลังใบสกราวชอากาโลกระเด็นได้อย่างเดนี่รัมมานี่รัมมาปังเดดิวานานี่เร่งไง ครับนี่ก็เป็นการแสดงของน้องๆเด็กระวีกลุ่มเด็กโตนะครับ ก็เป็นการแสดงที่ทั้งสวยงามด้วยท่าทางนะครับ และมีความหมายด้วยบทเพลงที่ได้แสดงไปนะครับ ยามาตุนนะอันเจียวุนปองชุงคิงกาครั้งละไงละไงอันเจทองกาเพออันเดมตุนนามูลุนาเร ครับรายการต่อไปของเรานะครับจะเป็นการเต้นรำวัฒนธรรมของชนเผ่าคชินนะครับที่ชื่อว่าทองกา อันเจกามันตัวใดครั้งโลโลงายก็นะกามีเพชาอันเจมูลุนาเร ในท่ามกลางท่าทางการเต้นรำด้วยวัฒนธรรมของชนเผ่าเรานะครับมีมากมาย แต่ว่าเราจะได้รับชมในบางประการนะครับ ซึ่งเป็นการแสดงที่มีความหมายต่อชนเผ่าคชินเราอย่างมากนะครับ เดเทนก่อนคิงเทนก่อนนะอันเจทองกาเพออันเดมตุนนาไปมูลุนาเร ครับและเราจะได้รับชมนะครับเป็นการแสดงที่ชื่อว่าทองกาขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับ อันเดทองกากาครั้งงูเดพังอันเดยุงวิบินราละมังเดไปสุดชาวนาเรมาโจอันเดมาดุมนิ่งคริงนี้มาตุนนาสจินไดอเมริก อันนี้ตาพกแต่กำลังไปกุญจลากาทองกากาครั้งนิ่งคริงดีเพ่
อันเดจ้าพอกแต่กำลังไปกุนโจกลางลูครับก็ถือเป็นการสิ้นสุดของการแสดงที่ชื่อว่าทองกาเป็นการแสดงวัฒนธรรมของชนเผ่ากชินขอเสียงปรบมือให้กำลังใจกับนักแสดงทุกท่านด้วยนะครับ จ้าพอกแต่กำลังไปกุนโจกาอาจารย์ตีใหม่คริสเซนกระสมัติคนงงทองกาก็จะล้อมตรงอ่ะคริสเซนก็ ครับก็พิธีกรที่สวยที่สุดของเราสองคนนะครับก็อยู่ในทีมแสดงที่ผ่านมานี้นะครับ อันนี้ยามาจุนนะก็อันเทยูกุบินราละมังเดอันเทไปสาวกะช่องนั้นอันเทอะใน WC คุณงานิงพริงจูบลีกินราก็กับนำตัวลูตามละมังไทยยุงวีอินเซนเทงุนสัมเทอันเดเพช่างลมนาสาธุงุนจอย เดมาจุมนิงคริงนี่คุณนะอันเดจากเพอโนชินงาเต็นทาโกอันเดอันเดเพอลูกุมโปรนิเทมงอันเดมิเรเทศบาลก็นะอันเดเพจากกุมโปรนิเทงุนโจไอลำนี้ง่ายแต่เพอาจารย์ดีใหม่คุณนะมาตุนนะสนายาริด ครับรายการต่อไปของเรานะครับจะเป็นการร้องเพลงนะครับฉะนั้นก็เราจะขอให้เวลากับเจ้าหน้าที่นะครับที่จะมีส่วนในการจัดเตรียมเซตเครื่องเสียงได้ในเวลานี้นะครับในระหว่างนี้นะครับเราจะขอขอบคุณกับกลุ่มเพื่อนสันป่าเปานะครับที่ร่วมถวายให้กับพวกเรานะครับโดยกำนันสนันศรีวิชัยนะครับสทณัฐวุฒิเสงสายสทสุพัฒน์ชำนิไกรสทจิรพัฒน์ตะวงศ์สทสายจิตปินวงศ์สทบัญญัติรังสรรค์ครับก็ทางคริสตจักรสหภาพของเรานะครับและทีมคณะกรรมการที่จัดงานระดมทุนครั้งนี้นะครับอยากจะขอขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับเราและร่วมเป็นกำลังใจด้วยการถวายของท่านด้วยนะครับขอพระเจ้าที่ทรงอำนวยพระพรท่านและเราหวังเป็นอย่างยิ่งที่ท่านจะมีความสันติสุขนะครับ
sora ai nuwa ni ante yungwe maku insen ni pe grai pioi kuna ante na la luna re rayang maku insen ni pe igre lu mutat kam sha shi eten ta e la ngai mi ndaw shna mi ye ku re tai go ande win pong rida maka one set ni i pakang ni ante nde bin ra pai maka na ko pon tu dai lu sha lang ma tu dai seng makau ko e ante kham sa dik ai manu the e tu cho donga ten re tai na aten cha alak mi re na discount chu khat dai manu gai kham sa kuna tu cho yanga ku re win pong maka mphie ni phe mong tu chbra nga ga ai dai tha shang ga ante win pong lu sha tha e lom mai rai ngai magram pun phi mong dai win pong ri da maka seng go e lu la ma ye lam gabu gara shiga ndaw ta dai lo dai lam ni mong ante tham sum gin ra alu ta mai lamang ta e lamang tha e akyu ta shon lu na ma tu rai ngai rai mu mai lu sha ni phe mong ante tu cho ya nga khu re te phe mong mu mai rai nam jim rong ai khu na jom lu jom sha ga คริสเซงเอ promotion งูก็ discount งูก็ buy one get one อีกระหุดา e buy one get one go a ding tok de tu cho ya nga ai nia ta ta go she ri ai re tim dai na go rai kham sa khu na tu chbra na re da sa twe แต่งาจังก็ยาบีแต่ได้เชสามรีนาก็ดี re kai so me ri ta maka ren re ngai in samma khumai maka ma khumai rai so me one set ni re อันนี้วันเส้นงาจังก็อันเจก็ดีน่ายังก็อันเจเว้เกรงงาเรงาแต่งาจังก็วันเชสามรีลาสกะ shit rai ngai pi december go phun na man tu ya dai seng go na rai menu kham sa ku na tu cho angam jo chkhring dai lamang mu dai the dai seng de ka kat sas na re gai ja go mutum ning kring ni mong shra la da sai wan khut ni mong sai wa ni mong kre mong wa sai dai ri ma jo go mi minute chi drum an che la ga wai yu ngui shi la ngai phe so shka tat ga sa do ye อันเจ WCC อะพงมุชามูไรบูกาเดนาไปดูสาวายอันเจอะกนูกนายุงกีดิงคริงคุมทูแสงเพจ้าพกกบาเจขับจอลากาโล ได้รอไปประมาณ10นาทีนะครับแต่แน่นอนว่าเราจะไม่ผิดหวังกับการแสดงที่จะได้รับชมในการแสดงต่อไปนะครับเป็นการร้องเพลงจากนักร้อง
ที่มีชื่อเสียงและมากความสามารถจากคุณคุมถูแซงขอเสียงปรบมือด้วยครับ สวัสดีค่ะ ไก่กระปูแซ่ลุมแต่นาอันเทนา WCC คุณมางานิงพริ้งจูบลีกินราอลูตำละมังทะเออลุมก่อนนาเมเออยู่งวยมาคุณเซนเดสาดูอับน้องช่างล้อมยามจ่อไก่กระปูไอคูเรงอ ไมซาลูกมาโสชกาตาไตเทมเรนมิวชานีเทหลังใบครุมลูเพมงไก่กบวยลำเพมงสุมีไว้ยองครางงวยเปียงเงากะ อารัตคุณาได้นะฮับบ่มคนเทว่าช่างล้มนากุนโนสเจนยาริดมคนกาโบเฮมา ชงนาเนอันเดียพงอุปชรากบาเรวันมันรันฉันดุมกาชลาดายายมิวชาเทมงดานงวยเพเอชองชงวยชบยอมิวกูเร ระยังก็อันเทยองคราเดจอมจัดคำชาอยู่กะตาพอกเทกำลังไปสกรายามรี
กลังไปมีว่ามาค้นเฉะกลังไปช่วยเปียกไม่นาก่อนโอเคอันเดมัวกาชาเจจุมพอกาอันเจนี่มาล้มนาเรมาดูเชมิมีงวยไปละตะสาวาคุเร 谢谢。sa cho ye ngai ko pyong lo mat na zon che ngo kham sha ka ngai sa de มัวแซงก็แซงก็เลยมาหนามคนนั้นไงแต่ 人家来在哪里哎耶 นั่งกราวงาไรด่า 一啥这个边呢อาจารย์ที่ไม่อีเจ จั นะ วก็จัวก็นบอย่างนี้ จอยกุน เราก็หมู่กายซ้อนๆแต่ อ๋อ ไอ้คนจัวกัน 啥的ชุดเสียเรซ่าไก่จู่ๆก็ภาษาอย่าอันเถอะมาคู่อยู่งุยอินเซนไปอันเถอะไก่เปียวคุณนาคำลาลุไซนาลาลุไซเรื่องอันเถอะไก่เปียวคุณนาดุมเปียวยานี่เพ่ก็เลยก็เชียร์รานันเชนจะ เชื่อไรเชื่อไรนิ่งครึ่งนี้เพ่ก็เจ็ดดันเสียนยาระเสแต่รำเปียวครับดูไหมนี่เพ่ก็ ครับเราได้ฟังบทเพลงที่ไพเราะนะครับจากนักร้องที่มากความสามารถ
เสียงเพลงที่นุ่มนวลแล้วก็ให้เราได้มีความสุขไปแล้วนะครับและแน่นอนว่าสำหรับนักดนตรีเองเช่นกันนะครับที่เราจะแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกันนะครับ คีย์บอร์ดเพเอไรเปียวคุณาจุมสเปียวยาก็วินปองชะดังอเจ็บ กระเรง ก็ลู แล้วก็ก็ลูแล้วเที่ยวแรงไงเจ้าพกแช่กำลังใบกุญโจกา ครับก็หนุ่มที่หล่อที่สุดในวงดนตรีนะครับ ซึ่งเป็นมือคีย์บอร์ดของค่ำคืนนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะครับ โอเคลิดกีตาร์เพไรเปียวคุณาดุงเล็ดจุมสเปียวยาก็สะด้วย อันเดีย WCC คงยังก็ติงลาเคร็ดเรชาอันเดียกบูกัวเคร็ดเจ้าพังแรงไงเจ้าพกแต่กำลังใบกุญโจกา ครับและเป็นมือกีตาร์ของเรานะครับ ซึ่งมีฉายาที่มากมายนะครับสำหรับคริสตจักรในคริสตจักรนี้นะครับ ริดดัมเพไรเปียวคุณาจุมสเปียวยามีละข้องอียาละไงมันมาเสะชะดังมรันองดีเทอันเอสระคุงกายไอชราจังมจ้าอตังแรงไง ครับและเช่นกันนะครับสำหรับมือกีตาร์ของเรานะครับ ก็เป็นท่านหนึ่งที่มากความสามารถในด้านของดนตรีนะครับ ทั้งร้องเพลงทั้งเล่นดนตรีนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับทุกท่านด้วยนะครับ จิกบาไซจรามกายเปียวนาดุมสเปียวยากระเดเรวาสตาสะด้วย เลชี นิว ยูสุดริงแรงไงโลเรนามาตุนนะอันเดียนั่งไงน้องไงอันเดียสลังเลชีคาลีเรไอ ไรซาไรอย่างยาอันเทมาจุดนาไปมาจัดคำช้าลูนามาดูกระเดเพ่สชกาอย่างไม่นากุนสะด้วย มิงเลยมาลับงานดิ่งมาค้นก็มาสิงไงเจงช่างไงสุนานาการรี นากายกุนนากายกุนโอเคไรอย่างก็ยันเดเต็นทะอันเทเพ่ไปช่วยสเปียดันนะยุงอิสดังละไงเพ่เออันเดสชกามอยู่กับไอแต่ก็มาค้นการนิงคริงกับบามงเรียยุงอิสดังกับบามงเรียชราจังมจ้า อาตัง ตัง จ้าพกเจกำลังใบขับเต่าลากา แต่น่าชราเพเออันเจนเดยุงไอปินรันจาก็เอครุมลุมจอกไรกบูไอชรากบูกรามาขับเต่าลาคูเรงงมวยก็อันเดนาชานายูไอชิงกันก็อังครุมกายเรติมุงแต่นี่เดชราเดปินรันจากชราเทครุมลุมจอกไรกบูไอคูเรงง เจจูกุบาไซ ช่องนั้นสราคุณากระมาค้นเทว่าอันเดเปชิงกุยสปีมาวันนักุนเจจูเทนอสเจนยารีมาค้น แต่น่าดูไซยองกันนึกว่ายองเพคงกาจ่อยแต่น่าช่องนั้นคนน่าไงมาค้อนมีอยู่มาค้อนก็ครัดมาแต่สกันงวยมาค้อนเรื่อยแต่มาค้อนก็ไลว่าใส่สตามิทะนั่งปาทะปีนเลยมาใส่มาปีนน้ำจ่ออันเทียยองแกยอนก็ไอชิงนี้นิ่งชิงกบานิเทอันเทียชเรนิ่งชิงกบานีดูกีสลังนิเทอันเทสระไอมงชัวนิยองอันเทครัสสมบัติแต่เพคงกาจ่อไอคูนะมคอนครัดมาแต่สกันงวยมคอนเทชองสก่อนสกรอมอยู่ไงเรื่อย ไม่ทราบมิดรอกระตาไกลคำชามาเปลี่ยนลำไรไง ครับพี่น้องครับสำหรับบทเพลงต่อไปที่เราจะได้รับฟังนะครับ เป็นบทเพลงที่จะขับร้องโดยนักร้องของเรานะครับที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการแต่งเพลงในการประพันธ์หลายต่อหลายเพลงที่โด่งดังไปในวงการของขฉินนะครับ จากท่านอาตังนะครับ และท่านจะร้องเพลงที่มีชื่อเพลงที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกของเขานะครับ ที่มีชื่อเพลงว่าดวงดาวที่ร่วงลงมานะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคจอมมาจัดคำชาอยู่กะ จีจูว่าไซไลว่าไซคิงคองมาสัดนิงทะนากิดบุงลรูกบ่านั่งไงปีไหนไงยังก็งอหงายแต่ไอเตนทะเนี้ยอันตามมาเก่าก็อาราลีมุง
ง่ายเร่แต่เลรูกบ้าท่าชินตาก็อยู่งวยการหนึ่งครึ่งกบ้านะง่ายง่ายแต่อาจารย์ท่าแต่ไม่เป็นท่าอราลีก็ได้สระก็ง่ายชิงเรนะอากระจงชาเรนะแต่อยู่งวยการหนึ่งครึ่งกบ้าง่ายมาได้เงียนตามก็เร่แต่อยู่งวยหนึ่งครึ่งก็จีซองสองดาวเร่อราลียมคนถ้ามิงก็บ้าที่แกมคนนี้กาชลัดยายยุงวิการนิ่งคริงก็บ้าเรื่อยอากาจงช่างง่ามาจังวันมงสามได้วันมงสามได้ข้ามงนุ่มได้ชีอากาจงช่างง่ามาได้อราลีก็โอ้สมสันก็ดูง่ายชิงเรน่าอันเทนีแกย้อนเทเรน่าอันเทมากวยมายังไงมากำปุงนี่กลัวใส่ชิงเรน่ายาโกคิงคองนี่มันสั่นนี่ไงยังยาแต่นิ่งเท่ไงยังชิมลิงนี่น่าไอพังฉันเขาสตาก็สิมสายสมสิงสาธาครุมน่าใส่แต่อันเทชิงนี่ก็บ้าอราลิเทอันเทครัสมมาเดนิงบอนิงลาอันเทมิวโซเชริชกันยองเพนเดมคอนเทคงกาจอยเรลจิจูไว้ ฉันกำลังไงครับมาใจโกรธเธอเองนักลิดนี้นั่งแต่ใจคนคนนี้ใจว่ามันกังนูยอนั่งเพคุ้มก็จบไอรถมันลันครุนลับจีงามสานังธรรมชาตินี้เดเทตจานโยนังไรมาเราดังเลสกุดมาได้ละอารมณ์ลานามาไอนังเพชรกรำเดสไซจูบแลวันยำและพรังนางในดีใสไม่ชีไม่ยันและนำมารังเธอแม่นางใจนางในที่ได้คงลำยากคักละอายน่าสักเพพีอาบน้องด้านนี้ได้ Shagam that side,
จูบลาวันยามหลับกันนั่งเลยดีใสดังรังนักนำมารำเทมาน้ำใจนั่งเลยดีได้ครูลำยากข้างละน่าสับเพบีอาบน้องด้านนี้ได้ Yong Ashaka Ya matut na bai Nya makon ngai rangai Na sama ngam makon bai bai gon chola me lo Nang ngui pyo sim sang ani na kara ko warai da nang sing ran ni bi ngam makra ngai pe chu sha sheng ngam cao da ngai Samani tesha ngai atani pesha lai ngai tindang shana ngai cry shata tan pi ngai pe pasan tum ngasai pama cho tai zon pi nai da ma try Tam ye agro gedata one zone attention in nibi dai lai man sai dai zone chana tum na na ko chan chang ma kha nang pe rao rao she tu Dani pesha lai
จะตาทางบีไงเพชรมาสันทุ่มหาใสพามาโชว์ไทยสองทีนายลาเมื่อไทยเพชรจำมือเย่โกรธตาทางมันสองอาจจะเช่นนี้พี่ใครเลยมาใส่ในซอนชานา Bé gái chưa chịu qua sai ชงสีพริงอาคาเรนะอันเทเปปียงอนดิกไอมาคุนเซนเทชุงิชปียมัดวายายยงวิชดังดิบาร์ง่ายชราจังจะตังเพกายจิจุดุงเสกีชักลังมีใบอันเน่ไกรปียอยสุพรานนเซนเทไปจนมาจัดคำใช้อยู่นะดูนา Kita เร yang warawat star. นางเพลงไงโซราไอ Rebecca Winpe sosga kure. Rebecca Winpe. ยิงดันคุงดิกไอเมียนมงจันติงท่ายิงคุมคงดิกไอยุงวยชีกบา Rebecca Winpe ตาพกเจขับเจ้าคลุมลากาโล ครับเราได้ฟังบทเพลงที่ไพเราะไปแล้วนะครับตลอดทั้ง2ผลงานเพลงและบทเพลงต่อไปที่เราจะได้รับฟังนะครับเป็นผลงานเพลงของนักร้องสาวที่มากความสามารถด้วยเสียงเพลงอันไพเราะที่มีชื่อเสียงโด่งดังในทั่วนะครับอาณาเขตต่างๆของทวีปเอเชียนะครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณเรเบคก้าวินนะครับ ไอ้ซาแต่น่าอันนี้เทครุมลุมจอกไอ้กระบวยกูเร่ไก่กูใส่กูเร่ไก่มาสมตัวไอ้นี่ยองไก่สมตัวไอ้ดิจิกูป้าดิจิกูมาใส่ช่องนั้นพอพ่อมาคอนเทช่องชิมิสเปียดันนากุน Okay, kum singri kum sdayo. ไก่อันนี้เราชามาจัดคำชาลูนามตัวตาพกกันหลังใบดิจิกูป้าใส่
qua sai nào không lá đã chị qua sai dạ này lòng mi bay năng thả sao mua em con thế chúng mình spill mi bay cứ đấy cái chú chú của bà sai đi nằng sora anh cha nị phải làวันsora ai cả nị sung cao snu anh chân lu à sai ya klang mi bay sa atang ka slat ta ya ai dai sra nguem con pe tem contest mi bio mi ai
yo yung may magkun sen he shimay shpio mat wayay yung may shi be khao yung phai kai chu ting se lo sora ai nu wa ni phe e la ngai mi phili jin mi yu ai chai go an de ndai la pai ma ga de e in sen thon jak ni ton da ku reแต่มาจ่อndai in sen thon jak ni ton da ma ga de e lai wa lai sa in ke lo ya na ma du kung ga la la le phili jin ta de lo ครับก็ขอขอบคุณคุณเรเบคก้าวินนะครับที่ได้ร้องเพลงอันไพเราะให้กับเราได้ฟังนะครับพี่น้องครับก็เราอยากจะขอประกาศนิดนึงนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่จะไม่เดินผ่านในช่วงบริเวณที่มีเครื่องเสียงนะครับเนื่องจากการเดินผ่านของเรานั้นจะเป็นการกระทบต่อสายไฟต่างๆนะครับฉะนั้นขอพี่น้องที่จะหลีกเลี่ยงในการเดินบริเวณนี้นะครับขอรบกวนที่จะเดินอ้อมหลังเวทีด้วยนะครับขอบคุณครับJuga bahasa, yungui stang, yungui shinia, shungui spio alam, pang jodi pai, betul na ngamat wana re, betul na ngkun jod lari, makon kumpa, tim yu alam ni ngayang mung, mai piai nuna yong pe kebugera shika shnatat ngai lo, rayang sadwe ante lemang na ngai pe pai so shnatat ka. Ya betul na ante ka krang re ngai, som mai lu che, lum na pe pai. Ante Raman si sang shania Anisha re unpong kanan ngwe ka kang ve an ve mung na re lo ta phok che klang bai khap chau la ga ครับสำหรับการร้องเพลงนะครับเราจะได้รับชมในรายการต่อไปด้วยนะครับแต่สำหรับรายการถัดมาในตอนนี้นะครับเราจะรับชมการแสดงจากน้องๆอนุชนของคริสตจักรสหภาพนะครับก็ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องอนุชนทุกท่านด้วยนะครับ Juga bahasa. Kejawa ngayang ani syare unpong kanan sanai ani syare unpong kanan sanai ngaju telegal jikku ing aiga unpong shani shang shaning aina tian shi jale rasaga像我那爱样梦，或你些都像我那爱样梦，安切阿甘山一下么东来，个家娃爱样安你山嘞，温风卡南，山爱，安你山嘞，温风卡南，山爱。ngaju telegat jikku lui aiga unpong shani shang shaning maina ngun dating le rasaga dai ni jang tu
ชาเรกระเดียนสันไซกองขานันอันนี้ชาเรไอ จาวาสายอันนี้ชาเรนาเรยามจุนนาโกอันเจกาขังละไงแรงไงสมัยลิ้วเจอันเจอะมุบสราเรเรมโนโนมายะชีชาลุมนาโกนาอันเดกาขังเทไปอันเดเบกาดูนั่นอากูเรใจพังโก ใจพังก็ใจนะอันเทลาจริงจังไงแฟชั่นโชว์ชิงไรคาเชอร์โชว์อีสมชีชิตังเนี้ยอันเทียสมจิกไอวินปองรีดะมกาปูพื้นบอลสุมเดียลำเพะมาจุนมัดวานาคุเร่ ครับสำหรับรายการต่อไปนะครับจะเป็นการแสดงจากน้องอนุชนของเรานะครับ ซึ่งเป็นการแสดงที่มีความตั้งใจอย่างสูงนะครับ ซึ่งเราจะได้รับชมไปพร้อมๆกัน และหลังจากนั้นนะครับจะเป็นรายการพิเศษที่เราได้รอคอยมาตลอดทั้งค่ำคืนนี้นะครับ เป็นรายการการเดินแบบนะครับ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมการโชว์ถึงการแต่งกายที่ทันสมัยของชนเผ่ากะชิน ซึ่งนับว่าเป็นความภาคภูมิใจของชนเผ่าเรานะครับ ซึ่งจะเป็นรายการที่เราจะได้รับชมต่อไป ฉะนั้นบัดนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องสินไมลุด้วยนะครับ สมัยลิวเจลืมนาเพะขับเจ้าไล่ Take it or leave it like don't want you in my bloodline, just wanna have a good time, ain't no need to apologize, no, but you gon' have to let this shit go. I know what you want from me, I know what you think you see, I know what you're looking for but I'm complete, I know what you need but it won't be me. 내 움직임은 특이해 평범치 않아 1, 2, 5, 2, 7 난 어둠 속에 댄서 온몸 두근거려 침대 가까이 갈게 무시무시하게 내 심장을 훔쳐 지배해 하나의 조명 왜 그림자는 두드려 날 속에 다른 게 눈을 뜬 것 같아 아가미를 벗어 날 꿈내 널 괴롭혀 내 꿈만 꾸게 해난 춤추고 놀래 가위 눌린 너의 그 몸 위에 줄을 걸면 I'm a little monster I'm a little monster Catch me when you hit my Lamborghini go vroom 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 When we pull up you know it's a shutdown 간판 내리고 문 잠가 shutdown Whip it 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 It's black and it's pink once the sundown When we pull up you know it's a shutdown 간판 내리고 문 잠가 shutdown Whip it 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 Keep watching me shut you downวุนปองสตังเนี้ยอันเซนเราจะว่า เรา เป็น จะ นา ว่า ลู แม่ ไอ บุญรวย กันเล่าไปวุนปองสตังนี่อันเซนโอเคชาอันเทนีไปจอมุมจาลูนาก็อันเทียวุนปองรีดะมกาบูพุนมอนซุมลีไอลำไรงายอันเทนกุพุงอะกันนูเทกชานี
รุ่นไรนามาจุนมันวานาเร่ สำหรับรายการที่เราจะได้รับชมในช่วงเวลาต่อไปนี้เป็นการเดินแบบนะครับด้วยชุดชนเผ่าคชินที่ประยุกต์ด้วยนักดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับซึ่งจะเป็นการเดินแบบจากคุณแม่และคุณลูกนะครับของกลุ่มสตรีและกลุ่มของเด็กนะครับขอพวกเราทุกคนที่จะให้กำลังใจและต้อนรับทั้งสองกลุ่มนี้ด้วยเสียงปรบมือด้วยครับ คริสเซงเอกกิชาลามาล้อมยังก็กนูเพ่บีเจียยูบันนารำเชเรโล ใจเร็วเสียงอ่างไงนี่แต่น่าก็อสมเร็ว ยาช่องนั้นก็ได้ไปช่างวันนั้นช่องนั้นจ้าพอกโอ้ราโอ้วังโอ้ลิลิเว อันที่อ่ะสองทับดีกันวันบองริยาบกาเพ่กนูเด็กชาวันสุบลีได้ยังเจ็บันเจียยูบันเด็กกูเจริญบ้างไง โอ้ส่งเข็มบุ้มสิส่งบุ้มนี่ก็เศร้าพริ้งไอ้ป้าเลยยังไงนั่นเอามุงดาขาชีขารุงมะลิไม่คุ้มสุบลุยครัดมะลิขาหนูมาดูไอ้มิวเรจึงพออุ่นปองนั่นเอามุงดันวิโยอุกานั่นเอามุงดันคันจางาอุกา Now mung dan sim sa uga Now mung dan rot jet pa uga Oh ra oh อันที่อ่ะสมทับไปวันบองมากาชาอันไรกนูเด็กชาชิงนี้สัมเพวันเทมูลูกาคุเร่ wang oh le le we โทรส่งเข็มบุ้มสิส่งบุ้มนี่ก็เศร้าพริ้งไอ้ป้าเลยยังไงนั่นเอามุงดาขาชีขารุงมะลิไม่คุ้มสุบลุยครัดมะลิขาหนูมาดูไอ้มิวเรจึงพออุ่นปองนั่นเอามุงดันวิโยอุกานั่นเอามุงดันคันจางาอุกา Now mung dan sim sa uga Now mung dan rot jet pa uga Oh ra oh wang oh li li we Oh ra oh wang oh li li we Now mung dan wi pyo uga Now mung dan kan janga uga Now mung dan sim sa uga Now mung dan rot jet pa uga Oh ra oh wang oh li li we Oh ra oh wang oh li li we 哇啦你，你下线怎么样个？跟牛排比优秀的人些人喽。
wang, oh lele way. Cô song thêm bún si song bún ni cá sấu thình ai ba lê yang à nên nấu bún đàn khá chi khá rungมันลีไม่คุ้มสุบลุยครัดมันลีkháนูมันดูไอนิ้วเรจึงพออุ่นฟอง Cha Acheni no bung ja lu yai won fong ri cha ma ka bu phun bong sum li ai he e chi som yai go designer ning gum khong ti kai designer white stone designer white stone phe ta phok che shprao ga designer white stone à la ta ma ka bu phun bong sum li ai lam phe e ma dun man wai an nei ka nu na ni che ma ni phe ta phok che kam khap tao la ga Cô song thêm bún si song bún ni cá sấu thình ai ba lê yang à nên nấu bún đàn khá chi khá rungมันลีไม่คุ้มสุบลุยครัดมันลีkháนูมันดูไอนิ้วเรจึงพออุ่นฟองมันเนามุงกันวิโยอุกามันเนามุงกันคำจางาอุกา ta phok che kan lau mi bai jom shprao la ga มันเนามุงกันรสเจ็ดพออุกา Mien mong tan cha e mien gum khong ti kai designer white stone à la cha ma ka ni rai nga lo ra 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 oh wang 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 oh lele way mình nào muốn đan nguy cho uga mình nào muốn đan tham gia ngã uga mình nào muốn đan xin sa uga designer white stone à rida ma ka mon sum li ai lam phe e chang ma dun mat wai ka nu ka na ma ni the e phe e mon sum li shikya chituk ya go makeup lung sang lamong rai ngai ta phok the scroll la ga sha ma dun na bai krang ma dun mat wa na go WCC à won fong stang ni rai ngai ta phok the khap tao khlum la ga ဝန်ပေါစီရီတပ်ဖောက်ကပါတဲ့ခပ်တော့က Let's just take a ride. No matter the destination, get there if we try. Really, all we need is you and I. Fill the space between. Recreate the fear. I've been on too long. Can't rewrite this wrong. Let's just live today. Spend the night away. Something just for us.
Ya ante mulu Rida Makani go. Ante ya Zora Kungai designer. Why stonga Rida Makani renga lo singni ta Makani renga lo. Feel the space between, recreate the feel. Been gone too long, if we right this wrong, let's just leave today. Spend the night away, something just for us. Cause I can't take it anymore. Cause if you feel what I feel, then it's not to be with. Sha Anthony Jomu Mumta Lungai Wun Pong Stangni Te Wun Pong Stangni Monsum Lidai Rita Makane Pe Ante Gai Som Tabe Kuna Mumta Lunare Ndai Bubun Monsum Lia Rita Maka Pe Tuk to Som Yai Go Designer Wise Stone Rengai Ta Pok Te Skrau Laga Betul na Wun Pong Shini Kuname Som Tapai Wun Pong Rita Maka Bubun Monsum Lia Lampe Tang Dun Matwana Re Wun Pong Stang Nia Ta Pok Sen Ajak Nam Yuai Dana Jom Yolaska It's bad bitch o'clock, Shit, you yeah, should it's ban a drum. 10:30. I've been through a lot, but I'm still flirty. Is everybody back up in the building? It's been a minute, tell me how you're healing. Cause I'm about to get into my feelings. How you feeling? How you feel right now? Oh, I've been so down and under pressure. I'm way too fine to be this stressed, yeah. Oh, I'm not the girl I was or used to be. Bitch, I might be better. Turn up the music, turn down the lights. Ladies and gentlemen, give it up for I'm gonna be alright, okay, alright. It's about damn time. Turn up the music, let's celebrate. I got a feeling I'm gonna be okay, alright. It's about damn time. In a minute, I'ma need a sentimental man or woman to pump me up. Feeling fussy, walking in my Balenciennes, trying to bring out the fabulous. Cause I give a fuck way too much. I'ma need like 2 shots in my cup. Wanna get up, wanna get down. That's how I feel right now. Turn up the music, turn down the lights. I got a feeling I'm gonna be alright, okay, alright. It's about damn time. We are beautiful, we're unstoppable. We are powerful, you can't hold us down. We are beautiful, oh we've been through it all. We are powerful, you can't hold us down. Ooh, got my cool kicks on. Bangkok is a place to be, yeah. Got no rules, and I'm feeling right. I'm gonna rule tonight. Come through. Uh-oh. We're gonna let it up. We're gonna let it up. Alright. We're gonna turn it up. We're gonna turn it up this time. Got no rules. If you're feeling nice, I won't tell you twice. Come through. Uh-oh. Yeah. Lift it up with that old school magic. Whatever you want, girl, let's make it happen. Lift me up with that old school classic. Yeah. Oh, I got to get the feeling. We are beautiful. We're unstoppable. We are powerful. You can't hold us down.
it tonight, come through. Lift it up with that old school magic. Whatever you want, girl, let's make it happen. Lift me up with that old school classic. Oh, I got to get the feel. วินบองรัมมันชีชานีอะมอนสุเลลาเพมุมงูแต่พังก็ได้โมเดลโชว์ก็ช่างล้อมงานกันดูกันนานี้มานี้รัมมาสตังนี้รัมมาชีชานียองคาเทพินรันซาเดชราเบลามาวันนาเรจินดายาค่ะ Whatever you want, girl, let's make it happen. Lift me up with that old school classic. Oh, I got to get the feel. We are beautiful. We're unstoppable. We are powerful. You can't hold us down. We are beautiful. Oh, we've been through it all. We are powerful. You can't hold us down. Please don't stop the music. วุนปองชีนีมาดูนายวุนปองรีดามากามอนสุมเลียลำเพมอนจะทุกสมยาก็แมนมงจันทะยิงกุมของจิกายดีไซเนอร์ไวสโตงอะตามากาไรงายเมคอัพก็ลงแสงละมงเงินควิ้งไรงายตาพอกเทชเราลากา It's getting late. I'm making my Zaina, way over to my Antia, favorite place. I gotta get Wun my Pong, body moving, Shi shake it just Shitang, the way I was นี่พระเอ on nobody วุนปอง when กัน you นู look กันนามานี่พระเอ yeah, who knew ไกสมจับไอคุณาบูพุนมองสุมลียาย you make us stay and จะทุกสมยายดีไซเนอร์ไวสโตงเท your aura isn't ไกสมเอนิมันซัมมอนสุมลียายจะทุกสมยายเมคอัพยิงกุมของจิกายลงแสงละมงแอนควิงไรงาย just let the music play. We're hand in hand, just to trust, and now we're face to face. I wanna take you away, let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it, like the way you do. Just keep on rocking to it. Please don't stop the music. I wanna take you away, let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it, like the way you do this. Keep on rocking to it. Please don't stop the music. Baby, are you ready? 'Cause it's getting cold. Don't you feel the passion? โมเดลคนูนี้โมเดลมานี้โมเดลชะดังชานี้โมเดลชีชานี้จินจินแรงายามรี But now we're rocking on the dance floor, acting naughty. Your hands around my waist, just let the music play. We're hand in hand, just to trust, and now we're face to face. I wanna take you away, let's escape into the music. DJ, let it play. I just can't refuse it, like the way you do. Just keep on rocking to it. Please don't stop the, please don't stop. อันนั้นตาพอกบาร์กลังใบคุณโจกาโล ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่เข้าร่วมการแสดงครั้งนี้ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ การแสดงที่เราได้รับชมไปนะครับ การออกแบบการดีไซน์ เป็นของคุณดีไซเนอร์ไวสโตนขอเสียงปรบมือให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ และผู้ที่ได้แต่งเครื่องแต่งกายและหน้าตาให้กับทุกคนนางแบบและนายแบบทุกคนที่เข้าร่วมในค่ำคืนนี้ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณลุงแซงละมุงแอนควินด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับ I
กันนานีมานีรัมมาชตังนีวุนปองส้มชีนีปินรันซาเดชราลายารีด และในเวลานี้นะครับขอต้อนรับพี่น้องทุกท่านที่ได้เดินแบบให้กับเรานะครับในค่ำคืนนี้ตั้งแต่แรกนะครับคุณแม่ที่สวยที่สุดและคุณลูกที่น่ารักที่สุดนะครับ Sing it for your mama, ayy. Sing it for your papa, ayy. Sing it for the whole world, whether boy or girl, for your number one, baby. K.O. on the beat, okay? I'm the human. Go ahead, go and sing it down, top to the beat, won't stop, no, wait. Sing, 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 ในสกราวชอาละมังเพกโลสวานาเรมจอปินรันซาเดชราลายารี don't let them bring it down. This is how we do it now. Go and roll it, roll it down and sing low. Sing, sing, sing with your hands in the sky. With your hands in the sky. Like it's the 4th of July. Don't let them bring it down. You know what I'm talking about. A little bit louder. และขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งกับนายแบบของเราในค่ำคืนนี้อีกครั้งหนึ่งครับ These are low. It doesn't matter if that's gone wrong. Just clap your hands and stomp your feet and sing it. และตามมาด้วยนางแบบของเราในค่ำคืนนี้ทุกคนขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งดังๆด้วยครับ She hurt you so. Get up and dance. Just feel that beat and sing it. I don't know what you've been told, but music make you lose control. Sing, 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 sing it out as hard as you can. Make 'em hear from the lady Japan. Don't let 'em bring it down. This is how we do it โอ now. เคใจนะอันเชนีไกรสมทับไปคุณากระจายก็กระจายเรียบะอินเจยูมาครามอนสุมลีสสมชุกดายายดีไซน์นาเทเมคอัพนี่เพเอชกเราไม่อยู่กับไอ้ล้อ ในลำดับต่อไปนี้นะครับ อยากจะขอเรียนเชิญ ผู้ที่ได้เปลี่ยนแปลงเวทีและเปลี่ยนแปลงเครื่องแบบเครื่องแต่งกายของชนเผ่ากชินนะให้กลายเป็นเครื่องแบบเครื่องแต่งกายที่สุดพิเศษให้กับเราได้รับชมในค่ำคืนนี้ คุณดีไซเนอร์ไวสโตนและผู้ที่แต่งหน้าให้กับเรานะครับ ช่างแต่งหน้าที่มีชื่อเสียง คุณละมุงลุงแซงนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งครับ อันเดช็อกนันคุณาอันเดดีไซน์นาเรงไอไวสตงเพอันเดสกราวส์อายานามาดูสกราวกัมพาสไลนามาดูอันเดสระคงไกกนูกนากเรงเรดินเพสอชกาโคเร สระคุงกายดีไซน์นาไวสตงเพเอปินราอินซาเดเอคุงกาลาราเลตสอชกาดาเตโลกุมภาชเลยานามาดูสระคุงกายกนูกนาจานกเรงเรดิงเพมงคุงกาลาราเลตปินราอินซาเดสอชกาคุเร กุมภาชลายายกนูกนาจันกระเรงเรจินเจกุมภาเพขับลายายดีไซน์นาไวสตงเพเอไกจีจูกุบาเซคูเรแต่นานาโมเดลดีเพเอไกสมทับเปคุนานิมันเมคอัพจะสมชุกยายเมคอัพลุงแซงละมงแอนควินเพมงอันเจนีจีจูดุมกุมภาชกราวมาอยู่กับไอมาสัตมาซากิโลมาอยู่กับไอไดเรไอมาจ่อเด็กกุมภาเพชลายาลูนามาดูสระคุงกายพุงเต้าฉันทิ้งคนจองเพมงเป็นร้านซาเดคุงกาละระเละสอชกายเมคอัพลุงแสงละมงแอนควินเพมงคุงกาละระเละเป็นร้านซาเดสอชกาตะกายล้อ
ชเลยยายพุงเต่าชันเชงคอนทางเทกุมภาขับลายยายไม่กับลุงเซ็งละมุงแองควินเพมุงไก่จีจูจุงไซคูเร่มอเตอร์โชว์ถ้าช่างล้อมบัดไว้วุ้นปองกันนูกันนานีมานีวุ้นปองสตังชานีวุ้นปองชีชานียองเพมุงไก่จีจูจุงกับไอโลตาพ่อกบาเจกันลังใบจอมสกาวลากาพินรำพูเจชราไมลาไซคูเร่ It doesn't matter if you're way off track. Feel like you're headed for a heart attack. Just raise your voice and breathe the noise and sing it. มาจุนนะอันเจมาคอนคุมภาพพี่ได้ลำงาคูเร่วุ้นปองทองกาพรุ่งนี้ก็นาเมเอมาจุดนาทองกาเทเอมันนอดติงสดตังมุดุนมัดวานาเร่ได้เรียมจ่อพุงกาสระไอทองกาวุ้นปองทองกาพรุ่งนี้เพเอเปลี่ยนราอินซาเดสอชกาโลมาคอนคุมภาพพี่ยายเยซูนี่เพมุงไกรจีจูดุมกาไอโลแต่ไม่จ่อมาคอนกุมภาพี่เลจินใหญ่ยิสุนยามาดูตาพกเทกำลังมีสกราวยามรีจีจูกบาไซเวนปองทองกาพงนี้เป็นร้านซาเดชราลายารีใจงุดได้พังโกอันเทนียุงเวมเป็นร้านละมังเพบใบอันเทมาจุดกลอสามัดวานาเรชไรชนามาอยู่ไอยะทองกากามนอดงุดได้พังโกหมอเชพุงลอกเนียกามนอดจึงสดไอลำเพอันเทไปมุมจาลูนาเร ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเดินแบบนะครับซึ่งเป็นรายการพิเศษของเราในค่ำคืนนี้ แต่แน่นอนนะครับว่ารายการของเราที่เราจะได้รับชมนะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่เราได้รับชมไปแล้วนะครับกับการแสดงชุดทองกานะครับเนื่องจากว่าเป็นการแสดงที่สุดแสนจะประทับใจสำหรับท่านผู้ชม และมีการขอให้ได้ขึ้นการแสดงอีกครั้งหนึ่งกับการแสดงชุดทองกาฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงและต้อนรับชุดทองกาด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ โซราในวันนี้อันเจกาครั้งนี้ก็ได้พังอันเจยิงวิบินราตะมังไปเป็นตุดวานาเร และในโอกาสนี้นะครับอยากจะขอขอบคุณผู้ที่ให้การสนับสนุนในการเรียกร้องการแสดงชุดทองกาอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแสดงชุดนี้นะครับอยากจะขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกับเรานะครับ
อันเดทองกาวุ้นในพังก็อันเดโมเชพุงล็อกก็นากาครั้งเทไปมุตุดมูลุนาเรใจพังก็อันเดจานีเอละพุงล็อกนี่อะกาครั้งเพมุตุดมันหน่อยอันเชมูลุนาคุเรกาครั้งตาช่างล้อไม่นิยองสจินดายามริด คอนกัมพะพียาเถทองกาเปกลังไปครั้งสตาร์ดันนี่ยองเปแกจะจูกบาไซคูเรตาพอกบาเถกลังไปสกราวชอากาโลครับขอขอบคุณการแสดงชุดทองกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ามาตุนาก็อันเจมอเชพุงล็อกนี่ยกาครั้งเพอันเจอย่าใบกลางมีท้าอันเทนีโมเชกรุ๊ปเนี่ยครั้งฉลายลำแพ้อันเทนีใบยุงกุลล้านามาตุดาวชนามย้อยใบได้พังไอมุงอันเทนีได้หน้ามาดัดล้านาไรงายยุงวิชีชดังเนี่ยมีเปียวละไอมาคุ้นเส้นนี่ไกรเลาะนอกงายงูแพ้มุงดาวชนามยูกับไอล้อ dương nguy shi khum thực sẽ dương nguy sang chẳng mà cha atang dương nguy shi Rebecca Winia dương nguy mà khut sẽ nị thế mà chum ti mà nị thế chum ship yo ai nu wa nia yip pe kabuya sungun lu ai michlanya lu ai mà khut sẽ nị chung nguy ship yo lam nị no ngai khu re an chia khen la chang da la mang ni ngut re aten du kha ngun cho la ya mri Shah Gilang Mibai, Moshe Punglok, Gamanot Pung Pe, Binra inside it, Soshka the Kailo. Ta Pokte, Kapta Kulumlaga.
kinh sẽ rót cả lưu ơi. Shani alit na rai krota masing nitum ngada ai lak lai chung king shirot kalu oi. มอเชพงล็อกกามนดพงนี้พระเอกไกรจิจูทุมเสโล ขอบคุณสำหรับการแสดงของทีมกลุ่มเซลล์กลุ่มโมเสสนะครับ เป็นการแสดงที่สวยงามมากๆเลย ชากัลังมีใบอันเนจอมูมจาลูนาโกดานีเอละพงล็อกกามนดพงนี้ไว้ง่าย กับและการแสดงชุดต่อไปจะเป็นการแสดงของกลุ่มเซลล์กลุ่มดาเนียน ดานีเอละพงล็อกกามนดพงนี้พระเอกเป็นราอินซาเดสอชกาตะกะไอโลตะพกเจอันเดขับเต่าคลุมลากา และขอเสียงปรบมือต้อนรับกลุ่มดาเนียนอีกครั้งหนึ่งเลยครับ อันเทบุญปองมิวชานิทาอมิวลกุงคุมงาเฉียมเรนจานีเอละพงล็อกคุณน้ำอมิวลกุงกรุมอนกูพุนมอนสุมลีลำเพติกรอเลตเออันเจเพเอกามนชิงนีมุจุนตันนาเรการแสดงชุดนี้นะครับจะเป็นการแสดงที่ได้แสดงถึงเครื่องแต่งกายของกลุ่มขชินทั้ง 6 กลุ่มด้วยกัน ขอให้เราที่จะรับชมไปพร้อมๆกัน และขอเสียงปรบมือให้กำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับ Cốt hoa sai nhưng còn chợt ra lên rau chợt cốt cá anh yêu cha thế mong đàn anh yêu cha thế thương kinh anh yêu cha làm dòng ta ấp nóng gà lớp bao rồi đi con phai xa ga muốn bong mong đàn yong phe là ngã bong yong anh nào đi là ta thân lên cha mà cha lên mà Jing không tho có amyu gà lakonga hukun mon sum ye lam rai ngai
นะครับเป็นชุดของชนเผ่าคาชินนะครับ ชาอันเทมูมจาลุงไงก็ลาววออมิวลกุงะบูพุนมอนซุมิเลียลามไรงาย และสำหรับชุดนี้นะครับเราได้เรียกว่าชุดของกลุ่มลองวอ ชากันลาวมีใบมูมจาลุงไงก็ลิซูอมิวลกุงะบูพุนมอนซุมิเลียลามไรงาย และชุดนี้เป็นชุดของกลุ่มลีซูซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มรวมของชนเผ่าคาชิน ชากันลาวมีใบจอมมูมจาลุงไงก็ละเช็คอันเยอะละกงะบูพุนมอนซุมิเลียลามไรงาย และสำหรับกลุ่มนี้มีชื่อว่ากลุ่มละชิกซึ่งมีเครื่องแต่งกายที่สวยงามซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของชนเผ่าคาชิน ชากันลาวมีใบมูลุงไงก็ระวังอันเยอะละกงะบูพุนมอนซุมิเลียลามไรงาย และชุดนี้เป็นชุดประจำของกลุ่มระวังซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มของชนเผ่าคาชินครับ จิงพอลาววอละเช็คไซว่าลิซูระวังอันเยอะละกงกรุลำไงชาอันเทนีมูมจาลุงไงก็ไซว่าอันเยอะละกงไรงาย ไซว่าอันเยอะละกงะบูพุนมอนซุมเลียลามไปอันเจมูลุงไง และกลุ่มนี้มีชื่อว่ากลุ่มไซว่า จิงพอลาวอลิซูละเชระวังไซว่าจานี่เอละพงล็อกกามนัดพงนิเพไกจีกบาเซลตาพอกเจอันเดจอมสกราลากา ขอขอบคุณการแสดงชุดพิเศษจากกลุ่มเซลล์ของกลุ่มดาเนียนขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ ชากันลังมีใบอันเนจอมุมจาลูนาโกอันเนชเวนอมูกายทิงในบูพุนมอนซุมเลียลำเจเอกามนดจันนาเรงไง
การแสดงชุดต่อไปที่เราจะได้รับชมนี้เป็นการแสดงที่มีชื่อว่าทิงใน ชิงในคิงเทเอกามนอดได้ลำเพเออันเนจอมอยู่งวนเจาะลางอได้พังโกยุงวีชีสตังเนียมาคูดเซนิเทนึกว่ามีสุนิยองคราเพเอมาจุนมันแหวชุงอิสเปียวมัดวานากาไอโล และหลังจากการแสดงชุดทิงใน เราจะได้รับฟังบทเพลงอันไพเราะจากคณะนักร้องอีกครั้งหนึ่ง WCC ธรรมซุมกินราอลูตามละมังทะเอซาดูงุนเจาะงายกนูกัวนีรัมมาชิสังชานีมานียองคราเพเอไรจิจูจุมกาไอโล ในโอกาสนี้อยากจะขอขอบคุณไปยังพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมเป็นกำลังใจ และมีส่วนร่วมในการถวาย เพื่อการระดมทุนในการก่อสร้างอาคารเฉลิมฉลองครบรอบ 25 ปีของคริสตจักรสหภาพเชียงใหม่ ชิงในกาครั้งพรุ่งนี้เพเอปินราอินซาเดสอชกาตัดกาไอตาพกเทกบูกราขับเจ้าลากาโล มันลงพัดจะจำพออย่างว่าเลยมันลุ่นขอชาที่หลังจมเรียอย่างชิงยอมมันอับโรกับพระสงฆ์ช่วงอเมธาหนึ่งสิ่งครีเพเราส่งงานให้ไงอะช่างไงกันนูเบช่างยอมสันว่าตุนรึเลหวังขัดยำว่ารึเลมันน้อยที่ทำว่าสิ้นรึเลว่าลงคุ้มทุ่งเราบุญงะเราหนึ่งสิ่งที่นั่งไม่อยากชุดดงไงเปลี่ยนอะไรไม่อยากจะคงไงเปลี่ยนอะไรข้าลงไงผมได้จังเสียจมเบากันมิชุมจีโอมิชุมจุมโย ชาอันเทมูลุงไอวุนปองสมชีนีบูพุทธมอนสุมลีได้ก็ชิงในบูพุทธมอนสุมลีลำไรงาชิงในคิงไรงา ชิงนายคิงเทเอมารีดมารวยวนปองอินเซนเทเอกามนดจันมัดไว้
การมนดพงนี้เพ่ไกรจีจูจุมเสลอ ขอขอบคุณการแสดงที่ได้ทำให้เราระลึกถึงบ้านเกิดเมืองนอนของเราจากดินแดนรัฐคชิน ด้วยการแสดงของชุดทิงใน ชาอันเดเจนก่อนนะกันลังมีใบชุกงวยปินราละมังเดอันเดสาวานากาไอแต่เรียมาจ่อมาดุมนิงคริงนี้ปินราอินซาเดชราลายานาเพคุงกาละราและสอลจินตักกาไอโล ครับและลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการรับฟังบทเพลงอันไพเราะอีกครั้งหนึ่งจากคณะนักร้องที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และที่มากด้วยความสามารถแห่งเสียงเพลง ฉะนั้นเวลาตอนนี้นะครับขอทีมนักดนตรีนะครับที่จะประจำที่ของท่าน และขอให้เราอดใจรอสักครู่หนึ่ง และเราจะได้ฟังไปพร้อมๆกัน ชุงเวมาดุมนิงคริงนี้ปินราอินซาชราลางาจันทาเอสระไอนิวานีเพเอกันลังมีใบอินเจ้ามาอยู่กับไออันเจนกุพุงกุนากัดแสงกรุพอดาเลตเอมูมายามาลุมชานีเพอันเดจุกรันยางากับไองุนจอลามกังเซนีเพมงจีจูดูไมยะก็กันลังมีใบก็เสียเต็นไปเรวาไซแต่เริ่มจอมาตุนางุนจอลายามรีไปนาลุชาอันลังมาจุดไอแสงมะกาก็เอวินปองรีดามะกาวันเซตนี้ปุกังพักังนี้เพเอจุดชบรายยางากะไอไรมโนคำสวาดิกไอคุณาจุดกรันยางากะไอวินปองชไม่นิทาไอลอบไม่ไรงายมกรัมผีพุนผีเพมงอันเจไม่รู้ไองูนาสระไอนัวเนี่ยเพเออินดาวชนามอยู่ตะกะไอโล ครับและขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องทุกท่าน เรามีบริการขายอาหารชนเผ่าคชิน ซึ่งเป็นอาหารจำพวกที่เราไม่สามารถรับประทานได้ในท้องตลาดทั่วไป แต่ที่นี่เป็นที่เดียวและช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเดียวที่เราจะได้รับชิมลิ้มรสอาหารวัฒนธรรมของชนเผ่าคชิน ฉะนั้นขอพี่น้องทุกท่านที่จะให้การอุดหนุน และการสนับสนุนผ่านทางซุ้มอาหารต่างๆของเราได้ด้วยนะครับ ใจนานาอลูจามละมังงดเอจุคราเงินจอลานาเพมงคุงกาลาราและสอลจินตะกะไอ และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าตลอดในค่ำคืนนี้จนกว่าจะจบรายการของเรา เราจะได้รับความร่วมมือและสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้กับเราในทุกรายการจนรายการสุดท้ายในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับ ลุงชานี่เพพัดนีคิงละง่ายก่อนนะคิงสินกรุเจนจุครามาจุดนาอันเตจุกรันยามันวานาเร สำหรับท่านที่ซื้อคูปองแล้ว และยังใช้ไม่หมดนะครับ เราขอประกาศให้ท่านที่จะได้อุ่นใจ เพราะเราจะมีบริการขายอาหารจนถึงพรุ่งนี้เวลา 18 นาฬิกานะครับ ฉะนั้นหากท่านจะซื้อไว้ท่านสามารถใช้ได้จนถึงวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ จีจูกุบาไซใจนานายุงเอปินราละมังทะเอมาจุมคุณนาจุมสเปียยาก็คีย์บอร์ดชดังก็ลูละแทรแรงไงลิดกีตาร์เพจุมสเปียยาก็อันนี้นักพุงอะมิวสิกพออนสลังเครดเสาพังแรงไงยะดรัมเพเอจุมสเปียยานาก็อันเดียชูชาแรงไงสตังชาเลชีนิวสุดริงแรงไงริตัมเพเอจุมสเปียยานาก็สตังมรันองจีแรงไงเบสเพเอไรเปียวไอคุณาจุมสเปียยานาก็อันเทียสระคุงไกสระจังมาจาอตังแรงไงยองเพเอกันลังมีเจ้าพกเทชกราวลายามริดโลชากันลังมีใบอันเอจอมจัดลาลูนามาคูอิเซนยุกงวยชีก็ยุกงวยชีคุมทุแสงแรงไงคุงกาลาราเลปินราอินซาเดสอชกาตะกะไอ จ้าพอกกบาเถกันลังไปงุนโจลากะโล
จุงวยชีคุมทุเซงก็จริกมียันชิงนีพุงะนิงโบดิดเพมงไวออนกุนไพง่ายยึกงวยชีละไงเรลำเพมงเจนชนายาตะกายเลย ยองไกลละก่อนมาใส่ก่อนอันเพก็ไกลละก่อนที่หมออันเดทำซุมกินราแพ้จนก็กับลายนี่ไรกะอายแต่มาจอก็ยูไอคูนาจากำรอคูนามาคองกันน้ำมากุบน้ำมังก็จะได้น้ำมังสกุลไทยฉันร้องงานนี่ยองแพ้เกรซังอ้ออันเดยองแพ้มันดูนั่งไงฉาตอนได้เด้ไอ้หัวใจมาจอก็อันเดยูเกรไอเดนดูกาทำซุ่มกินราแพ้จมก็กับกาไปก่อนโอเคใส่ว่าไงรออะไรมาจออันเดมีคุ้มนำแกะฉากไงใส่ว่ามาคอนอินดันตั้งไงนี่เด้ฉันลมมีอยู่คูเร่มีคุ้มงากะงาอีจึงปอกคูแกงอมีคุ้มงากะงาเร่ จูป่าแซ่ยากอดเลยมีไก่ตะกอนว่าใส่มาจอก็นอนละก่อนในก็สอนนังเพลงไงนะงะจมคนไงย่อ
ê nắng thế ngày là so ê nắng thế ngày là ya du kra parai na kon phang de nang du nang bai tu ana tem thẹn ngày la ding da shin ning ten ni mong lai gai na ma wa nan cha so ê nang ai phe man lap cao sai ku so ê nắng thế ngày là so ê nắng thế ngày là mỗi trong để ăn là không rau ngà ai tên đi phe na across lông cái đà thảo mình lao sai cú sum song cái gawa đi đam ai rai nắng phe ngày là ngà ai đây nghe chậm chưa mây cú so ê nắng phe ngày là ngà ai tên đi qua trên linh chân đi mong lại rai nào mong qua sai còn lối qua sen tu đa cú so ê nắng thế ngày là so ê nắng thế ngày là mỗi trong để ăn lại khó rau ngà ai tên đi phe na across lông cái đà thảo mình lao say cú sum song cái gawa mi đam ai rai cục nắng thế ngày là ngà ai đây mi thạ chưa mây cú so ê nắng thế ngày là ngà ai tên đi qua chân ninh tên ni mong lại rai nào mộng hoa sai còn lối hoa sen như na cú so ê nắng thế ngày là ngà ai tên đi qua chân ninh tên ni mong lại rai nào mộng hoa sai còn lối hoa sen như na cú so ê nắng thế ngày là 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 cây chú chú bà sai Jeju ku basai alu chikrimi no daga shala yari Taina na zon antia WCC naku pungje kun manganing pring musat Jubilee Ginra gogap alu tamai lamang tha alum kuna aking aten che nga ngun asamara yengwe makun seni tha sadu shanglom apnong do jaw yan jo ante kai Jeju dum ka ai kemre jo ante naku punga Jeju dum musat kumpa pe khapla yari kuna taw sol jindam yuai Day Jeju dum kumpa pe shlaya lu na matu sora kumgai kumtaw GOC jan tangbao nang bok pe kumga la ra let pinra inzade soshka kata ailoจุดนามงอันจะทำส่วนกินราก็กับอลูจำไม่มังทำมงมุตุมีเงยกุญจยารีนนามงสารจินอยู่กับไออันนี้ต้องพกเอจีจูดุมสัตกุมลาอันนี้จำสกาวลากากุมพาขับลายายยุงวิชีคุมจุเซงเพได้จีจูกุบาไซกุมพาชลายายอันนี้คนเก่าจีโอซีจันตังเบาหนังบอกแฝงมงน่ะจริงว่ะจีจูดุมเสกุเรGai, rayang sadwe, ante, winpong shidang shani, winpong shi shani, jong, la ding da nga ai, rau na winpong shidang ni ami musin pet tuk tak shungu nai, makun sen lang ai pet, ane jom, shupro dan na, kedai pet rayang menuna kun. A win resa.
Rebecca win เพสอชิกาคุเรตาพอกแต่กำลังไปอิงกุนโจกา ยุงเวชีเรเบคคาวินเพตาพอกกบาเจกำลังไปขับเจ้าละกาโลบุญปองสตังเนี่ยอินเซนเกาเจ้าว่ะก็คือไปชงตัวเซ่ก็ชงเงินแล้วก็ชงเงินแล้วชมูสปอร์ตนั่นละเองรู้เจอชานาดาพังก็ลูกชายนี่ก็จุดตัวแต่ก็กุนจบไหมSome she can you listen to writing consult me tầm bài bằng lời đi dọn xa tụt tung rình ngã trái dòng khi mi pretty là ngà bay qua rê lời tem writing là ngà na rằng hoa gian con nào mi free phai mất na ngoài na gió cặp bưu cơn rong ngó lúc na tụt tung chạy ngã trái dòng khi mi pretty là ngà bay qua rê lời tem writing là ngà na writing sâu câu sang càng mất sai Some she can you listen to writing consult me tầm bài bằng lời đi dọn xa tụt tung chạy ngã trái dòng khi mi pretty là ngà bay qua rê lời tem writing là ngà na rằng hoa gian con
Yang mai ke jeju bahasa. Pang stung kuna ya. Sha atang sha kasla ta ya ai grai ma kon ngai che. Grai phe jeju tum yu ai, grai phe shkon yu ai.เป็นนางอุดข้างยาวแต่เป็นยังไม่เล็กไว้สาวในเป็นโซราไอมาดูกระไรเสียกันเป็นกระจาหน้าชักกันเส้นไงนามีมาดูเคร็ดรานาลามคอยสายก็จะลายจำพงจริงจากคงงายังก็เสียสักใจฉันเอฟให้ทนได้ที่จูตัวมามาดูนางไปที่จูตัวมาโอ้ง่ายพอไม่มองเครียดราสายมาดูเทเราคงสายรายังโอ้ง่ายพอไม่มองสังราสายมาดูเทเราสักครั้งลูไรโอ้ง่ายพอไม่มองเครียดราสายมาดูเทเราคงสายรายังโอ้ง่ายพอไม่มองสังราสายมาดูเทเราสักครั้งลูไอมาจอ Yang mereka jeju bahasa yang ngui sim sai shna reu ka kai sang kau na shman yau ka bahasa yau ka ngui pia ta te lo อันเทนักกูพงนี่คุณน้ำมุยังไงชีอันนี้รูเบคาวินเพกไอจิจูดุไม่ลำสุนอยู่ก็ไอเดี๋ยวมาจ่ออันเดียจิจูดุกุมลำสันสันมาเพกมันขับไล่ยาริกูน่ะเราเขาสอนเลยจินอยู่ก็ไอแต่จิจูดุกุมพามิสัตนำบันชบอนเพเออันเดียอลูดำลำบังเพเอเวออนไออลูดำกอมตีพออนชราเปาละจอยกูน่ะชลายานำดูคุ้งกาลาได้แหละสชกาตะกายโล
ตาพกเถอะอันไหนจีจูดุมชิกเราไอลำกุโลกะโอเคไกจีจูว่าเสร็จแล้วโอเคซาจ้วยซาจ้วยยูมาเตล่ะ ไปลึงวานะ โอเคอาจารย์พี่ใหม่มาไปลุงวายาดิ มวยนะสะด้วยไรใส ได้อันไหนยูงวยชิมคนเทอิชงวยชิมงดมาได้พังคำชาลามจีจูก็บอกใส่ยาอันเทนีลาจิงจางไงยูงวยสตังกบ้ามุขอนกาชละนิงคริงกบ้า แล้วไงช่างอ่ะสิ แล้วไงช่างอับเสกได้ปะ สระจังจะจังไรไงมันจุดน่ะชีราสรองที่ไงมาคอนอินเวอันเดียวไปสมิชเวตันน่ะเรตาพอกเตะกันหลังไปขับเต่าลากา ครับพี่น้องครับเราดำเนินมาจนถึงรายการสุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับก็คือผลงานเพลงที่ล้ำค่าที่สุดนะครับด้วยความหมายเนื้อเพลงและดนตรีต่างๆนะครับจากคุณจังมาจ้าอาตังนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึงครับ จริงๆอย่ารำมานี่ น่าสมาดาวเพราะว่าเต็งเสียไงสุนนะแต่ชงยอ cái lưu anh đi khám một con nhiều chưa chẳng ai xuân na có cần ra là sông nhìn đi à là cho là mưa na say cả đi giòn cha nàng thấy răng ai trên mặt có lít đi bên mà làm mắt khờ cha thì cái nhé đi trong mặt khả mong ta Jawangaya na alam ni sundan ay lento wala konta panginawa iyago siyempre may sundo sinyam ni kamshaya ng tenkaluan ng pengay sora Cha
was hello. Okay. How about that? You say con nhỉ? Okay, okay. Okay, you say con ngon nan thì khem con nhá. Na ma tu ma con na. Ku ko na sing na ma dun ri. Oh, cross along ga ma ga. Good girl.
na sama 那什么配什么好不好啊？那什么可以？OK。 cái đó do đó na sama yaแต่บางคนก็ไก่ขำชาหรอกขำมาตรงนั้นนั่งมวยเปียวซิมซางานนี้นั่งกระก็ว่าไรจ้านั่งชิงรันนี่บีงามนักคราไงเพจูชาฉันงามก็ได้ไงนาสมานิสเตชาไงแต่นี่เพชาไลไงที่ดังชานาไงใครสุดท้ายทันบีไงเพมาสันดุงอาสายพาไม่โจได้ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
เจจูปัสลอ ไก่เราเนี่ยมีดิกใส่สระตั้งไปแกจะจุกบ่าใส่ผมชาในยองกองเลยพี่ชอนยายมาคอนรัมมานี่ไก่รายมาคอนให้มันกำลังไปคอนยามจ่อไก่เจจุกบ่าใส่อันเจแล้วก็ผมชานี่คุณนะละจังได้อันเจสกาวชอากัมพะสันมิสากัมพะไปมาจุดนะขับไล่อาริดได้กัมพะไปสลายนามาดูเนี่ยสระคงไก่สระมะสมรสบันเซงจ่าเพะสอสกาคุเรไก่จะจุกบ่าใส่ตาพอกแทกกำลังไปอันเดกัมพะสลายยายแทขับไล่ยายสระตั้งเพะมุงไก่จะจุกบ่าใส่ ใจน่าอันเชนีไงกับบุกราเลเดจีจูพริงไอเทไรสังชมันยาเทWCC ทำสุมกินราอันดูจำละมังไรง่ายอยู่ในปินราเทข้าชาโชละมังเพองจังไอเจอันเดกโลลาลุสกายจะทุบอัตเตนตุกรากุนโจลานยองเพโมนาจิ้งหัวจีจูตุงกายโล เราขอบคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงนำเราและสถิตอยู่กับเราตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเสร็จสิ้นรายการของเราในค่ำคืนนี้ในทุกๆรายการเราได้สำเร็จรุ่ล่วงดังที่เราได้ตั้งใจไว้แล้ว และยิ่งไปกว่านั้นเราจะขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่อยู่ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับเราในทุกรายการจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนี้ด้วยขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรทุกท่านนะครับ รุมพิลิจินอยู่ลำละง่ายง่ายโซระคงไก่กุนสามรองง่ายรัมมาสตังชานีอันที่อนกุจองตานาจุนคุมนี่เททิงนูกตาเดไปชราชขัดยารีอันในยุงเงปินรายุงเงมาจุมิงคริงนี่ได้ที่มงจีจูเชนเนาะในยุงเงปินราไปมากาเดชราเนาะลายารีนาละมังมุดได้พังนาลำเพอสุนดันมีคุเร่ระยังเจนาอันเชียดมกำปุงดีลำมุ้ยเปียวเทชาชิมสเกลาลุเซนจอได้จีจูจูไม่ยองมุงผู้ป้านาไซได้ที่มงผู้ป้าลังมีใครสันวาลูคามงได้มกำปุงดีถ้าไอช่างล้อมไงยองเปะใครสั่งกุดอาสามิงนันไปจอยาอุกะโซระคุงกายอันเทนกุปุงะพุงเวลิคำไม้ลิคำไรไงชราคุงกำวิเพออากิวพีอับยานำจูคุงกาละละเล็ดปินราซาเดสชกาดัดกะไอชราคุงกำวินอากิวพีอย่างมุดได้พังเราชุ่มไม่เกรงสังหวยสกอนคอนเพอันในยองรสับเด็ดจอมสกอนกะแต่งมุดได้พังผู้กำชราเรเรนเหยาะจองเตาห้องก่อนนะชิมันกาซุนอาเมนทับมุสมสกอนเด็ดแต่หน้านาละมังแฟนเด็กคุณสาตนากะไอโล ครับและในรายการปิดของเราในค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญอาจารย์กำวินที่จะเป็นผู้อธิษฐานสรุปให้กับเรา และเราจะขอเรียนเชิญอาจารย์ศาสนาอาจารย์ทองนะครับที่จะเป็นผู้อธิษฐานอวยพรให้กับเรา และเราจะจบรายการของเราในค่ำคืนมาด้วยกันนะครับขอเรียนเชิญครับ เจจูมาดูว่าไรสั่งว่าไรสั่งอะเจจูเพะนะจิงว่าสกอนกาไอโลว่าไรสั่งก็อันเทเพะมากอบมากาไอเป่าสินไออันเทนางว่าก็พังไอก้อนนาคิวพี่ไอนั่นแต่ละมังเพะปินแต่ว่าลูคราคิวพี่ไอเทมเรนลำสกูว่าไรสั่งมากอบมากาเป่าสินลำมวยเล็ดชมันจีจูจ่อยมาจ่อว่าไรสั่งแต่หน้ามงอันเทอลูตามละมังเพอางวิเปียวชานางก็ช่างล้อมไม่ละมังสกูยุงเวนเซนคุณนามงมาตุมสมปีคุณนามงแฟชั่นโชว์คุณนามงลำสกูแต่มากำบุงลีกโลไอนี่มงมันนี้แต่นี้ผู้ไอป้ายลำนี่มงง่าที่มงอันเทนุกูผงะทับมาสมกินราโกกับนามาดูอลูตามไมละมังไรง่ายงูหน่ายองช่างล้อมอับน้องกระพูกระราเทกโลกุนไผ่ลู่ไหวมจ่อว่าเพจีจูตุไหมโลแต่ก็ว่าไรสั่งอันเทเพกุนละโกจ่อยาไอมินมาซินมิคมมังรู้ไหมลำจ่อยามจ่อลำสกูอันเทกโลกุนไผ่ลู่ไหวเรว่าไรสั่งละมูมรังมงอันเทเพกระชาที่ไก่คูว่าไรสั่งมรังมงชูยาไอชาอันเทเพเป่าสินไหนอันเทเพมกอบมกายาย
อันเทมิในมังไงเทมเรนมงปงมกำบงลีลำสกูก็โลลู่ไอจีจูจุไม่โลว่าไรสังเอแต่ปงลีพอนะเตนจุคาโนอันเทกโลนาเรก็จุดไอลำท่ามงโนจุดนาเรได้มาโจว่าไรสังเอแต่ก็จุดไอนี่มงปูไอป้ายลำนี้ก็ง่ายนาเรไรที่มงว่าไรสังเป่าเส้นมากอมากายมาโจยองก็มาชี้มาก็ไอลำง่ายชากโลรายมากำบงลีลำนี้ไทยกระปูกระราเล็ดช่างล้อมคนไผ่ลูกายมาโจมงจีจูจุไหมจีจูจุไหนจูนาเต็มนาเข่งเต้นทามงยองงะอันสายว่าไรสั่งชมันจีจูโจยารีนุกูพงไรสั่งอะมากำบงลีกระจายมากำบงลีกุโลคนไผ่ฉลอยมงยองก็ไม่คุ้มเล็ดกุโลคนไผ่ลูนาจีจูมงว่าไรสั่งชมันยารีจีจูโจยารีก็แต่มากำบงลีแผ่ปินแต่ว่าลูกค้าโวยอ่อนไอ้นี่ย่องอ่ะอันสายมงว่าไรสั่งชมันยารีแต่หน้ามงอันแท้แต่ละมังโงนาที่นางตุ่มตาไปว่าฉลอยมงคนลำคันมงว่าไรสั่งเป่าเส้นมากอบมากายาริแต่หน้าชนะตุบที่นางยุบราก็ยุบราปงคมมาจูนาพ่อนี่นาอันถอยพ่อนี่ก็มาจูชนีย่องไว้เปียวชาเตยุบรอดนาแต่นุกูจองก็ว่าไรสั่งแผ่นุกูโตเจ้าไอ้ลำทางมงยองคงคุมราสหจูช่างล้อมว่าไรสั่งแผ่นุกูโตเจ้าลู่นามจูมงว่าไรสั่งลำบวยยาริยองอ่ะอันสายว่าไรสั่งก็นามิสิมิสะมิงวยมิเปียวไอจีจูโจยารีงูนานแต่ละมังว่าไรสั่งเป่าเส้นมากอบมากาลำบวยไอมจ่อองต่างๆอันเทกโลลาลู่แสมจ่อว่าจีจูแพะจุมเล็ดคิวพี่ใหญ่ฉลอยขุมศพเลาะทำไอ้ที่มองอันเทแพะขุมศพอย่างง่ายอันเทแพะเคข้างลายมาจูเยซูคริสต์มิงเทคิวพี่กายว่าไรสั่งอาเมนทูไมกะไรกะสังวาอันเทเป็นกุญจรีไม่นาสเปนิเพซอนกังชามิยามงจรีพาจิจรีกุญจรีมงกันติงเพกสานาอันเทเป็นกุญจรีนกกุงนาผัวโบแต่ยังไงอันที่ไปอองมาดังโยยายแต่มันอยู่เยซูคริสต์ว่าแค่ข้างลายอจุราว่าไกรสังอสุระก็ว่าสว่างนิดโดยก็ไอเว้นนี่อันที่เราคนนั้นมันตุ่มนะอันที่ลำเวงอ่ะอันที่ไปเจี๊ยบจุกยังไงเจี๊ยบหลังจุกโอ้ใจเดน่าอยู่งวยละมังพระเจ้าโชละมังพินใจว่าคราชุกุจิจาใส่สกินจิตใจกอมตีอลูตามกอมตีนิมเรคุมชัวอันซาขาติโมได้ละมังพินใจว่าคราละมังมิวกุนาสังล้อมอับน้องโดเจ้าใส่เมื่อไรคุมชัวอันซาขาเรติโมกลงามากำบุงดียิบงามจิงกูมานีนุกุบุกาบุงชองลำมักขาตะกระไรสังก็นักคุมซุปไองุยเปียวกบูกระไรเจจูโกยากอนาธานีธานะกติงสาอันเจเจเราอ่างเงากาโลอาเมนใจเต็นจุครากุญจลายสระคงกานึกว่าพิสุนิยองเทเพะใครที่จุจุมไซได้ละมังพินใจว่าลูกราลำมกุคุณาช่างล้อมชุกุชตะอย่างไงนึกว่ามิสุนิยองเพะใครที่จุจุมไซมาคนกุมภานีพี่ยายตาพกเทกุญจยายยองเพะมีกรอระวังก่อนนะไกที่จุจุไม่ลำสุมิโยคุเรอาลูเอชนะเร็วกาคริสเตียนยาก็เขาเสื้อเซ็งเนี่ยไปละคำมัดวัสกาอลูตามชิบยินสไตล์กอมตีนี้นกูจงกจีท่าจะคิมีการคุมกาอันในรัมมานี่ก็ได้จุงข้อมีเพชีสราเทช